เคยอยู่ในจุดที่แบบเกือบที่จะแยกกันมีเคยมีจุดที่แบบรู้สึกว่าไม่น่าไปกันได้จบน่าจะจบแน่ๆ100%อะไรเงี้ยโตมาในแบบคอนดิชันที่แบบผมไม่สามารถมีในสิ่งที่ผมต้องการได้ผมไม่ได้มีแบบรองเท้าที่สวยเท่าคนอื่นเราเหมือนเราจนตรอกมากๆมันเลยต้องดิ้นรนเชื่อไหมครับผมอินสิเคียร์เรื่องเสียงกับเรื่องความสูงอันนี้อาจจะไม่เคยเล่าที่ให้ใครฟังมาก่อนเก่งเหมือนกันนะโหคำแค่เนี้ยโหน้ำตาแตกเลยจริงๆเขาเป็นคนน่ารักนะจริงๆเอาจริงมันเป็นความเฟรชบางอย่างที่แบบเราอยากสัมผัสมันอีกมึงเคยคุยเรื่องนี้กับเขาไหมเขาน่าจะรู้ตัวเราจะปรับตัวยังไงในโลกการทำงานที่ผันผวนขนาดนี้มาหาคำตอบได้ที่งาน People Performance Conference 2026 ในวันที่ 1 เมษายนที่พิรัตน์ฮอลล์ไบเทคบางนา จัดเต็มโดยสปีกเกอร์กว่า 20 ท่านครับนำโดยคุณเก่งสิทธิพงศ์ CEO RGB 72 and Creative Talk คุณบีอภิชาติ CEO QGen และเซสชั่นพิเศษครับ Co-curated by Proud พบกับ QT Oppa ดุจดาววัฒนประกรณ์เขื่อนพัทรดนัยพอพัทรพลแอนทองผสมและผมโจปารันครับที่จะพาทุกคนพัฒนาตัวเองเพื่อให้ปีนี้เป็น Year of Work Life Intelligence สำหรับคนทำงานทุกคนตอนนี้มีบัตร Early Bird นะครับเพียง 1,290 บาทและพิเศษสำหรับผู้ชม Dear Myself ครับเพียงสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะรับส่วนลดทันที 10% และพบกันที่วันงานนะครับก่อนดู Dear Myself ขอขอบคุณผู้สนับสนุน EP นี้เครื่องปรับอากาศ Carrier รุ่น X Inverter Plus Smart Design เพื่อสไตล์ที่เป็นคุณรักนะ สวัสดีครับผมโจปารันเจปิตรงครับนี่คือ Dear Myself Deep Talk อบอุ่นหัวใจที่ชวนผู้คนหลากหลายมาเล่าเรื่องราวชีวิตผ่านรูปชายและรูปชายวันนี้คือจุงดังสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้เย่โอ้เย่อีกแล้วเท่อีกแล้วโอ้แน่นอนดีใจมากๆที่คุยคุณ2คนครับเพราะว่าชื่อจุงดังจริงเราจะมีโอกาสเจอก่อนอันนี้ครั้งแล้วคุณอาจจะไม่รู้แต่เราหาเวลาตรงกันไม่ได้ครับผมก็รอว่าแมตช์รายการกับคิวพวกคุณน่ะจะได้เมื่อไหร่ผมว่าไม่ใช่นะผมว่าพี่ชายคิวทองมากกว่าทำไมเขาต้องนุ่มขนาดนี้จุงผมก็งงเหมือนกันครับบางครั้งแล้วแต่โทนเสียงเขามีหลายโทนเสียงครับหลายโทนเสียงเหรอใช่เขามีหลายโทนเสียงเช่นดังร้องสิเสียงต่ำเซ็กซี่ให้คุณอื่นพูดด้วยก็คุณโยนไว้ให้ผมหมายถึงเซ็กซี่คือปกติเราจะไม่ชมตัวเองไงใช่ไหมมันต้องให้คนอื่นชมว่าเสียงแบบนี้เซ็กซี่จังเสียงโทนแรกนะครับโทน2โทน2ประมาณนี้ครับโทน3ยังไงนะครับทำไมเขาเชื่อคนง่ายจังไงให้ทำอะไรก็ทำนี่แหละครับผมก็เป็นคนแบบไม่ได้คิดอะไรมากไงแบบจอยโอเคโอเควันนี้เรามาดีฟทอล์กกันครับจุงและดังครับโหแย่เลยพี่ผมเพิ่งบอกผมไม่คิดอะไรมากวันนี้พี่โจส่งหัวข้อรูปชายที่น่าสนใจที่พี่สนใจแล้วก็แฟนคลับพวกคุณก็สนใจครับส่งมาให้พวกคุณ2คนอัลบั้ม Dear Myself อยู่ที่ใครครับโชว์ที่กล้องหน่อยฮะแรกที่พี่โจส่งให้คือรูปวันที่เด็กคนนั้นต้องเอาตัวรอดอาจจะเป็นเหตุการณ์ในวัยเด็กที่เปลี่ยนชีวิตแล้วก็หล่อหลอมคุณ2คนให้เป็นวันนี้จุงส่งรูปอะไรมาไงครับอันนี้เป็นรูปพูดได้เลยว่าเป็นรูปสุดท้ายแล้วกันเป็นรูปสุดท้ายที่ผมได้ถ่ายกับคุณพ่อก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิตครับใช่เพราะว่าเหมือนก็เราก็ไม่คิดมาก่อนว่าคุณพ่อจะเสียอะไรอย่างเงี้ยมันแบบในวันที่คุณพ่อเสียอย่างเงี้ยมันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตผมมากๆเพราะว่าในช่วงที่คุณพ่อเสียเนี่ยมันเป็นช่วงโควิดพอดีผมอยู่ประเทศจีนเพื่อไปแข่งขันรายการ Survival อะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนแบบผมได้แบบทำการตัดสินใจแบบทิ้งทุกอย่างใช้คำว่าสละทุกอย่างที่ผมมีในประเทศไทยแล้วแบบไปที่จีนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วว่าเกิดแบบโควิดขึ้นทำให้แบบรายการถ่ายไม่ได้ตอนนั้นจำได้ว่าแบบเงินในบัญชีเหลือประมาณ ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือประมาณ 50,000แล้วกลับมาไทยไม่รู้จะทำไงรู้สึกว่าแบบมืด8ด้านมากไม่รู้จะทำงานอะไรไม่รู้จะไปไหนแบบซีรีส์หรอก็อาจจะไม่อาจจะแบบร้องเพลงหรืออาจจะไม่ตอนนั้นเหมือนแบบทุกอย่างมันเหมือนแบบติดขัดไปหมดด้วยโควิดเหมือนจะทำอะไรก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วพอแบบโควิดเกิดขึ้นได้ไม่นานคุณพ่อก็เสียอีกนั่นคือประมาณ6ปีเนาะประมาณครับประมาณ6ปีใช่ทำไมถึงเลือกส่งรูปนี้มาให้เราเพราะมันเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆเพราะว่าทุกอย่างคือเหมือนแบบเราเหมือนเป็นเราเหมือนเราจนตรอกมากๆมันเลยต้องดิ้นรน
ดิ้นรนทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่รอดแล้วนอกจากผมที่ต้องรอดแล้วอะก็ยังมีครอบครัวผมที่ต้องรอดเพราะว่าผมยังมีแม่มีน้องสาวมีน้องชายอีก2-3 คน ซึ่งอยู่ที่ตุรกี อยู่ที่ตุรกีครับ ก็เลยแบบผมต้องทำทุกอย่างเพื่อให้คนของผมรอด ก็เหมือนแบบทุกอย่างปิดแล้วทุกอย่างแบบประตูทุกบานมันปิดหมดแล้ว แล้วผมก็เลยแบบตามหาประตูบานใหม่อะไรเงี้ยก็โชคดีที่ว่ามันมีประตูหลายบานมากที่เปิดให้ผมในช่วงโควิด เอาจริงๆในวันที่ประตูยังไม่เปิดอ่ะเคยแวบก็มาในหัวไหมแบบว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางแล้วจริงไม่เลยครับ ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นทางที่เราถนัดทางที่เราชอบด้วยแล้วเหมือนเราได้สัมผัสแล้วว่าการอยู่ตรงนี้มันรู้สึกแบบไหนแล้วเราก็ชอบมันจริง ๆครับเราได้ทำหลายอย่างมากเราได้เต้นเราได้แสดงเราได้แบบไปแฟนมีตต่างประเทศอะไรเงี้ยคือเหมือนรู้สึกว่าแบบได้ขึ้นเวทีเรื่อยๆเราจะโหยหาเวทีเราจะโหยหาเสียงกรี๊ดเราจะโหยหาการร้องเพลงไปกับแฟนคลับมันเป็นอีก feeling หนึ่งหรือว่าได้ยินเสียงของพวกเขาอ่ะมันแบบอีก feeling นึงแล้วเหมือนรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะความต้องการเรามันคือการที่ฉันอยากคือไม่รู้คืออะไรแต่ว่าอยากเห็นตัวเองอยู่บนเวทีร้องเพลงแล้วก็มีคนที่คอยร้องไปกับเราแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบ feeling นั้นผมก็รู้สึกว่าทางนี้เป็นทางของเราใช่พอจุงส่งรูปคุณพ่อมาให้แล้วทำให้พี่นึกถึงประมาณ3 ปีก่อนจุงให้สัมภาษณ์ถึงคุณพ่อว่าเรื่องหนึ่งที่เสียดายมากๆคือไม่มีโอกาสร้องเพลงให้คุณพ่อฟังเพราะว่าคุณเป็นเด็กที่ร้องเพลงในห้องน้ำสมัยก่อนใช่ผมชอบร้องเพลงในห้องน้ำมากแล้วคือพ่อจะเป็นคนเดียวเลยในบ้านที่แบบจะเคาะประตูห้องน้ำหยุดร้องเพลงได้แล้ว คนบ้านอื่นเขาได้ยินหมดแล้วเลยนี่คือสมัยอยู่ที่อิสตันบูลใช่ครับก็คือแบบด้วยห้องน้ำของเนี่ยของบ้านก็จะแบบมันเชื่อมกันต่อกันเนี่ยมันเป็นอพาร์ตเมนต์ครอบครัวซึ่งมันเป็นอพาร์ตเมนต์ข้างบนเป็นบ้านลุงข้างล่างเป็นบ้านลุงอะไรเงี้ยบ้านเราก็อยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนจะได้ยินเสียงเราหมดอะไรเงี้ยคุณพ่อก็แบบกลัวว่าแบบเสียงเราจะไปรบกวนบ้านคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งก็แม้แต่ในห้องน้ำหรือว่าแม้แต่ในห้องตัวเองก็ไม่สามารถร้องเพลงได้เราก็จะไปร้องเพลงที่โรงเรียนแทนอะไรอย่างงี้ซึ่งพูดง่ายๆก็คือพ่อก็ไม่ค่อยซัพพอร์ตเท่าไหร่ ในเรื่องของการร้องเพลงอะไรเงี้ยเขาแค่รู้สึกว่าแบบก็มองไม่เห็นว่าเด็กคนนี้จะมีแบบมีอะไรหรือว่าร้องเพลงจะพาเขาไปในจุดไหนได้อะไรเงี้ยซึ่งพูดตรงๆตอนนั้นผมก็มองตัวเองไม่ออกเหมือนกันว่าวันนี้เราจะได้ร้องเพลงเยอะขนาดนี้ซึ่งเดี๋ยวพวกคุณกำลังจะมีแฟนคอนด้วยกันเดี๋ยวจะมาคุยแต่ว่าแฟนคอนคุณได้ร้องเพลงแบบเต็มๆแล้วพ่อต้องได้เห็นสักที่หนึ่งแน่ๆใช่แต่สุดท้ายเขาไม่ได้เห็นหรอกครับเขาจะฟังอยู่ข้างบนแต่ว่านั่นไงใช่เพราะฉะนั้นเราไปดูรูปต่อไปของใครฮะของคุณดังของคุณดังนัทชัยครับของคุณดังแต่ว่าชีวิตในวัยเด็กของจุงกับดังจะแตกต่างกันครับผมดังเคยเล่าว่าดังเติบโตมาในครอบครัวที่ใกล้ชิดกันมากๆแล้วก็รูปในวัยเด็กที่คุณที่ตามโจทย์คือว่าเด็กคนนั้นต้องเอาตัวรอดคุณส่งรูปอะไรมาขอโทษรายการด้วยนะครับผมส่งรูปตอนที่ผมเข้าเรียนรอดอตอนที่จะต้องเป็นเรียกว่าไงวันสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเขาชนไก่ครับคุณเขียนแคปชั่นว่าเขาชนไก่เขาชนไก่คุณอินคาราโอเกะอินคาราโอเกะใช่ครับเป็นการเทรนนิ่งที่แบบไม่เคยเผชิญอะไรอย่างนี้มาก่อนใช่ครับผมแล้วเป็นช่วงที่ลำบากมากๆเหมือนกันแล้วก็ที่บ้านก็คือบังคับเลยทุกๆด้านครับผมว่าแบบเนี่ยต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นใช่ซึ่งจริงๆแบบแค่การเข้าวงการบันเทิงอ่ะคือมันก็เป็นอะไรมันเป็น opportunity ที่ดังได้รับมาได้แบบไปทำ casting อะไรเงี้ยเพื่อที่จะเล่นเรื่องแล้วแต่ดาวครับผมแล้วก็เซ็นเข้า GMMTV ตอนแรกเขายังคิดหนักมากเลยครับผมแต่ผมเชื่อว่ามันมีโมเมนต์ที่สุดท้ายแล้วเขาต้องให้ภูมิใจอะไรคุณสักอย่างหนึ่งจากความสำเร็จที่ผ่านมาของดังอ่ะครับผมมันมีโมเมนต์ของการแชร์แบบนั้นให้คุณฟังไหมครับก็คือโมเมนต์ที่เขาได้ไปในอีเวนต์แต่ละอีเวนต์หรือแบบการที่ดังได้ขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกเนี้ยเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันจะมีอะไรแบบนี้จนเขาบอกดังก็เก่งเหมือนกันนะโหคำแค่เนี้ยโหน้ำตาแตกเลยแต่พอดังพิสูจน์ตัวเองแล้วพี่เชื่อว่ากำแพงมันจะบางลงเรื่อยๆพ่อแม่อาจจะบางทีเก๊กไม่กล้าพูดก็ได้เพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาพูดแบบนี้มาตลอดเพราะเขาเป็นห่วงแหละแต่สุดท้ายแล้วพอดังซักเซสอ่ะก็อยากจะชมแหละแต่บางทีก็เขินเพราะตัวเองก็ดักไว้เยอะซึ่งอันเนี้ยเรื่องตลกเลยครับคือเหมือนแบบพอดังแบบทำในสิ่งที่ตัวเองแบบ
ตั้งใจจริงๆแล้วทำออกมาได้เขาก็จะไม่ได้ชมโดยตรงแต่เขาจะแบบไปคุยกับป้าแบบดังก็ใช้ได้นะเนี่ยเก่งนะเนี่ยแล้วป้าก็มาบอกดังอีกทีก็เลยถามว่าเอ้าทำไมแม่ไม่มาบอกตรงๆล่ะเขาบอกเขาเขิน อืม เขาไม่กล้าพูด อืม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  นั่นแหละ แต่รู้ไปเถอะผมการันตีเลยคุณแม่ครับถ้าคุณแม่ฟังอยู่ผมเชื่อว่าคุณอยากให้คุณแม่มาเมนว่าภูมิใจในตัวลูกแค่ไหนครับ ฟังอยู่แน่นอน ฟังอยู่แน่นอนครับ เขาดูติดตามหลังจากตอนนั้นคือเขาติดตามทุกอย่างเลย อ่า ใช่ใช่ แต่วันคอนเสิร์ตที่เขาชมคุณอะผมว่าที่คุณร้องไห้นั่นคือแบบคำตอบที่สำคัญมากๆของชีวิตนะ ใช่ อันเดอร์ไลน์ไปเลย อืม นั่นแหละ ครับผม นี่แค่รูปแรกอ่ะคุณอาจจะ นี่รูปแรกนะเนี่ย คุณอาจจะเป็นแขกรับเชิญคู่ที่ตั้งแต่รูปแรกแล้วคุณโยนเรื่องดิบๆใส่ผมมากกว่าที่ผมคิดเยอะมากๆนะขอบคุณมากๆที่แช ครั ร์ บ ลิง ผม ก์ ครับ จุงครับข้อที่สองเนี่ยที่พี่โจส่งให้จุงกับดังคือว่ารูปเบื้องหลังของความฝันอาจจะเป็นเหตุการณ์จุดเปลี่ยนสำคัญในเส้นทางการทำงานของแต่ละคน ครับ จุงส่งรูปอะไรมาเล่าเป็นภาพหน่อย ของผมเป็นรูปแจสเปอร์ครับ อืม ใช่จริงๆรูปนี้ผมไม่ใช่คนถ่ายเองแต่ผมเป็นคนเอดิตด้วย อ่า ได้ทำรูปอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆคือได้คืออย่างที่ผมบอกไปผมเคยแบบอยากไปผมได้ไปประเทศจีนใช่ไหม ครับ ได้แบบไปอยู่ในโปรเจกต์ที่ต้องร้องเต้นเป็นวงบอยแบนด์ อืม ใช่ไหมครับแล้วมันก็ถูกพับลงไป ซึ่งจริงๆแล้วว่ามันเหมือนเป็นจุดที่แบบผมทิ้งทุกอย่างในประเทศไทยทิ้งทุกอย่างเลยจริง ๆ แบบที่ว่าแบบทุกอย่างที่ผมมีเงินในบัญชีเพื่อนๆสังคมก็คือฉันไปแล้วนะทุกคนวิชมิลัก แล้วตั้งใจกับมันจริงๆ แล้วตั้งใจมากๆ แล้วมันมีแบบแฟกเตอร์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้อย่างเช่นโควิดอย่างเงี้ยเข้ามาทำให้เราไม่ได้ทำ อืม มันก็เหมือนค้างคาในใจเราว่าแบบแล้วอากาศแบบโอกาสแบบนี้เราจะได้ทำอีกตอนไหนนะ อืม ใช่ แล้วพอได้แบบทำงานในวงการอยู่ทีม MTV อะไรเงี้ยทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนแบบผู้ใหญ่ได้มองเห็นแบบอะไร something ในตัวพวกเราในเด็ก4 คนนี้ ในแบบ อืม สมาชิกวง Jasper สิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือสิ่งที่คนเห็นแบบมองเป็นภาพเดียวกันก็คือ ทุกคนล้วนมีสตอรี่ที่คล้ายๆกัน ทุกคนมีแบบภาพเป้าหมายที่เหมือนกัน อืม มีฝันใกล้ๆกัน ใช่ ผมเคยเป็นเทรนนีมาก่อนซันต้าเคยเป็นเทรนนีมาก่อน ปอนเกือบจะไม่ได้เป็นนักแสดง GMMTV อาจจะเกือบจะได้เป็นไอดอลอยู่ต่างประเทศ ในค่ายใหญ่ๆ พี่อู๋เต้นตั้งแต่แบบช่วงแบบทีเนเจอร์ของเขาแบบหมายถึงแบบในช่วงแบบอยู่แบบมต้นมปลายอะไรเงี้ยสนใจในการเต้นตั้งแต่แบบเข้าไปอยู่ในวง cover อะไรเงี้ย cover dance อะไรเงี้ยแล้วทุกคนเหมือนแบบมีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินไอดอลสนใจในการร้องการเต้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบในวันที่ผมเหมือน ไม่เคยคิดมาก่อนว่าโอกาสนี้มันจะมาได้เมื่อไหร่ ก็เหมือนแบบได้มาเจอพวกเขา อืม ใช่ จนเกิดเป็นวงนี้ขึ้นมา ใช่ แล้วคุณเขียนแคปชั่นว่า นี่ new door old dream เหมือนเป็นฝันเก่าที่แบบไม่กล้าที่จะฝันถึงมันแล้ว เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสแบบนี้แบบโอกาสดีๆแบบนี้ได้อีกเมื่อไหร่ แต่ว่ามันก็เหมือนแบบอยู่ดีก็มีประตูบานหนึ่งเปิดขึ้นมาให้เราได้เห็นแล้วว่าโอกาสมันมาได้ทุกเมื่อ โคตรชอบแคปชั่นคุณเลยอะประตูบานใหม่เป็นฝันเก่า ฝันเก่า อืม ๆใช่ แล้วพอฝันเก่าๆมันเกิดขึ้นในวันนี้รู้สึกยังไง รู้สึกดีครับ รู้สึกดีจริงๆฝันที่ผมวางเอาไว้อาจจะเป็นภาพอีกแบบหนึ่งแต่ว่าด้วยสถานการณ์ทุกอย่างอะไรเงี้ยด้วยแบบสมาชิกวงด้วยแหละด้วยความที่ทุกคนมีแบบมีงานเป็นของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยคิวตารางอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมือน เข้าใจ มีโอกาสได้แบบมานั่งทำออกเพลงกัน ไม่ได้บ่อยเท่าที่ผมคาดหวังไว้อะไรเงี้ยจริงๆผมแค่คาดหวังว่าจะมีแบบอัลบั้มอะไรเงี้ยแต่ว่าดูตารางแล้วงั้นเราออกซิงเกิลไปก่อนแล้วกันนะแบบค่อยๆ ปีนี้ค่อย ๆ ไปอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็น first jigsaw ก็ได้ ใช่ ที่กำลังต่อเป็นภาพที่คุณกำลังอยากเห็นอยู่ ใช่ ผมรู้สึกว่า ภาพมันจะชัดขึ้นในปีหน้า อ่า ๆในจุดที่มันทุกอย่างแบบลงตัวแล้วอะไรเงี้ย โอเค ใช่ เรารอดูภาพนั้นนะฮะ เรารอดูภาพนั้น ใช่จนถึงจะก่อนจะถึงวันนั้น พวกผมก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ซึ่งการที่อยู่ใน GMMTV ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดรวมโอกาสมากๆ เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะมีความสามารถ ถึงแม้ว่าคุณจะสมมติว่าคุณจะหน้าตาดี คุณร้องเพลงได้ คุณเต้นได้ คุณทำได้หลายอย่าง แต่
ถ้ามันไม่มีโอกาสอะพี่มันก็มันก็ไม่มีอะไรมันก็จะไม่มีใครเห็น ถ้าไม่มีโอกาสก็จะไม่มีใครเห็น จริงๆนะคนเก่งๆในประเทศไทยเยอะมากๆเยอะแบบมากๆแบบคนที่เก่งกว่าผม คนที่หน้าตาดีกว่าผม คนที่เต้นเก่งกว่าผม คนที่แบบทำอะไรได้ดีกว่าผมมีเยอะแยะมากๆ แต่ว่าแค่ไม่มีไฟส่องไปถึงเขา ถ้าสมมติตอนนี้มีคนกำลังดูอยู่แล้วเขาเป็นคนอย่างที่คุณพูดเลยเขาอาจจะหน้าตาดีกว่าคุณร้องเพลงเพราะกว่าคุณแสดงเก่งกว่าคุณ แต่เขาไม่มีโอกาสจนเขารู้สึกเริ่มท้อแล้ว ใช่ สิ่งที่จุงอยากบอกเขาคือ ผมอยากจะบอกทุกคนที่ตอนนี้แบบมีความสามารถรู้สึกว่าตัวเองมีอะไรอะผมแค่รู้สึกว่าแบบด้วยยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วมากๆ โอกาสอะเราไม่ต้องหาก็ได้ เราสร้างขึ้นมาเลย อืม เพราะเราอยู่ในยุคที่เราสามารถสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ เราอยู่ในยุคที่โซเชียลเข้าถึงง่ายมากๆ เราอยู่ในยุคที่คนคนหนึงสามารถดังได้ข้ามคืน ไม่เหมือนแต่ก่อนที่ต้องแบบสะสมบารมี แบบเป็น10 ปี เดี๋ยวนี้คนแบบผมรู้สึกว่ามีชื่อเสียงง่ายขึ้นมาก แค่แบบ make something แบบ hit and then boom อันนี้คือจุดที่2ในเส้นทางเงินทางของจุงครับ เราไปดูของดังบ้างครับ รูปของดังที่เป็นเบื้องหลังความฝันคุณเขียนแคปชั่นว่า จุดเปลี่ยนชีวิตครับ จุด ผม เปลี่ยนชีวิต นี่คือนักศึกษาปีหนึ่ง นักศึกษาปี 1ใช่ครับผม ที่เป็นเขาเรียกว่าคาถากร เป็นคาถากรครับผม ทำไมคุณถึงส่งรูปนี้มาให้เราอะ คือทุกอย่างที่มันเรียกว่าไงหล่อหลอมให้ดังเป็นแบบดังในทุกวันเนี้ยคือยกเครดิตให้รูปนี้เลยครับผมก็คือรูปคาถากรครับผมตอนแรกไม่ได้เป็นเด็กกิจกรรมเหมือนกัน แต่มีรุ่นพี่ในคณะคอมพิวเตอร์อินโนเวชันเหมือนกันอ่ะเขาก็บอกว่าดังลองไปแบบ ลองไปสมัครคาถากรดูไหมได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรลองขำๆตอนแรกก็ไม่อยากเหมือนกันเพราะแบบเราไม่เคยไงเราไม่เคยจับไม้เลยไม่เคยแบบทำอะไรแบบโชว์เลยไม่เคยเลย แต่หลายคนแบบเหมือนเรียกว่าไงแบบพุชเราให้ไปลองดูสักหน่อยเราก็เลยลองดูได้ let's try it เราก็เลยไปปุ๊บพอเราไปเราได้ไอ้ตำแหน่งคาถากรมาแล้วรูปนี้เป็นรูปที่จุดประกายตอนประกาศว่าใครเป็นคาถากร มันเป็นเหมือนเป็นรูป ตอนนั้นจำได้ดังน่ามี follow IG 500 รวม high school ทั้งหมดละแต่พอรูปนี้ปล่อยปุ๊บ เหมือนจะเป็น10,000ในข้ามคืนเลย ก็เลย GMM เลยติดต่อมานี่แหละ อันนี้ก็คือจุดเปลี่ยนที่แบบ เข้าชับ back to จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นว่าแบบก็เถียงกับแม่ว่าแบบยังไงดีแต่แบบ opportunity มันมาแล้วนะ why not try it เพราะว่าแบบเราลองนี้มาแล้วอะ let's try and go further ถูกป่ะก็เลยเถียงกันยับ แต่สุดท้ายก็ ก็ได้เข้ามาเซ็นนี่แหละครับผมแล้วก็เรามามองอีกทีพ่อเราก็เคยเป็นนี่หว่า รูป แล้วก็ ข้าง รู บ ป น เหมือนกันเลย รูปข้างบนคือรูปคุณพ่อ รูปข้างบนคือรูปคุณพ่อครับผมแล้วข้างล่างก็เป็นรูปดัง มันคือการเดินทางมันเหมือนกันเลย แต่ของพ่อคือพ่อไม่ชอบพ่อไม่ชอบอะไรด้านนี้เลย พ่อชัดเจน ชัดเจนมากคือพ่อชอบคือเขาทำงานของเขาเขามีความสุขเขาเลยแบบทิ้งตรงนั้นไปคนให้มาแคสหนังอะไรเยอะมากเลยนะคุณพ่อ แต่ก่อนนี้พ่อแบบหล่อมาก ใช่ใช่ ผมมองแล้วพ่อก็ตอนหนุ่มๆนี่พ่อหล่อมากเลยนะผมก็เลยถามแบบพ่อนี่สาวเยอะเปล่าอะไรเงี้ย พ่อบอกว่า ผมเคยถามพ่อโหเยอะดังแต่อย่าเป็นเหมือนพ่อแล้วกัน เรื่องนี้ต้องให้แม่เล่าดิ คืออันเนี้ยไม่รู้ดีเทลหรอกแต่พ่อบอกว่าพ่อแบบคนจีบเยอะแบบผู้หญิงติดตึมเลยอะไรเงี้ย แต่มันเป็นจังหวะรูปที่มันเหมือน มันคือ เป๊ะมากนะ ผมไม่เคยเห็นรูปนี้มาก่อนเลย เอาเหรอ จนกระทั่งผมมาถ่ายรูปเนี่ยแล้วผมไม่ได้พยายามจะเรียกว่าไงแบบทำท่าเหมือนกันแบบองศาทุกอย่างเหมือนกัน แต่แบบพอมาเรียงเป็นบนล่างเฮ้ยมันคือแบบมันคือ identical มาก ผู้หญิงอยู่ดีอะไรเกิดขึ้นในหัวผมรู้ป่ะคือผู้ชาย2คนเนี้ยเขามีจุดเริ่มต้นเดียวกันแต่สุดท้ายเขาก็เลือกในสิ่งที่เขาต้องการ ใช่ เหมือนกันนะ ครับผม เพียงแต่พ่อของดังไม่ต้องการที่จะใช้ชีวิตอีกแบบ ใช่ แต่ดังต้องการที่ใช้ชีวิตแบบนี้ ใช่ครับผมใช่ซึ่งออปชันของดังเหมือนของคุณพ่อเลยครับผมออปชันคือจะเข้าวงการบันเทิงทุ่มเทแล้วอยู่ในประเทศไทย หรือว่าจะถูกส่งไปเรียนอังกฤษ อันนี้ก็คือชัดเจนมากว่าแบบดังติดที่บ้านคือไม่อยากไปเคยร้องไห้เลยนะแบบไม่อยากไปจริงๆแม่แบบไม่อยากไปเรียนเลยอังกฤษอย่างเงี้ยเขาเลยแบบ
ใจอ่อนคือแม่แพ้ใจอ่อน อันเนี้ยผมรู้ทริคแล้ว รู้ทริคแล้วแม่ก็เลยอะยอม ครับ ยอมให้อยู่ประเทศไทย แต่เขาก็ไม่ได้แบบ expect ว่าจะต้องมาเป็นอยู่ในวงการเลยอะก็เขาให้ทำอย่างอื่นไปอะไรเงี้ยพอผมมองชีวิต2คนเนี้ยมันเหมือนแบบมันคือซ้ายหรือขวาจริงๆเลยนะ คือแบบเพราะจุดอยู่จนเชื่อมตรงกลางเหมือนจุดเดียวกัน ใช่มันจะแบบอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยคือถ้าผมเลือกที่จะเรียนอังกฤษนะวันนี้ไม่ได้เห็นหน้าผมละอันนี้คือเรื่องจริงมันแบบคือแบบมันเป็นแค่การ decision ในหัวว่าแบบอันนี้ก็ได้ แต่แบบพอเราเลือกอันนี้แล้วแบบทุกอย่างมันก็จะเกิดขึ้นมาเป็นเราในวันนี้ ก็เลยรู้สึกแบบ ก็คุยกับแม่รู้สึกว่าแบบเราเลือก the right decision แล้วเพื่อที่จะแบบได้แบบสัมผัสความรักเยอะขนาดนี้ ขออนุญาตไปรูปที่ 3 รูปที่ 3 ที่พี่โจส่งโจทย์ให้ครับ คือรูปในวันที่เกือบไม่ไหวที่สุดในชีวิต จุงส่งรูปเหตุการณ์อะไรมาคะ มันคือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นรูปวันนั้นดีกว่า วันนั้นคือเป็นวันที่ผมพาผมทำงานมาเหนื่อยมากทำงานมาแบบหลายวันติดกันแต่สุดท้ายมันมีน้องสาวบอกว่าอยากไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้โดยปกติน้องสาวผมอ่ะจะไม่ค่อยแบบอยากไปเที่ยวด้วยกันเท่าไหร่เพราะว่าน้องสาวติดห้อง ถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนขับรถ แต่ว่าสุดท้ายเหมือนวันนั้นน้องๆอ่ะเป็นคนเหมือนพาผมไปเที่ยวมากกว่าเหมือนบางครั้งอะเราก็จะเหมือนลืมจุดเป้าหมายของเราว่าแบบที่ทุกวันนี้เราทำงานอะก็เพื่อมันเลี้ยงน้องๆนี่แหละไม่ได้มีอะไรเลย ที่ทุกวันนี้เหนื่อย ทุกวันนี้แบบแทบจะไม่มีวันว่างเลยอย่างเงี้ยที่เรายอมทำงานทุกวันก็เพราะว่าเราอยากเห็นน้องๆได้อยู่ในโรงเรียนดีๆ ได้อยู่ในจุดที่ดีๆ แล้วเหมือนวันนั้นอ่ะมันเหมือนทำให้เราพอเราอยู่กับใกล้ตัวน้องอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนฟูลฟิลบางอย่างในตัวเราที่ว่าทุกวันนี้เราทำงานเราก็ทำเพื่อน้อง แล้ววันเนี้ยเราก็มานั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับน้องๆใช่ แม่ผมไม่มาด้วยแม่ผมเหนื่อยนวดอยู่บ้าน นี่เหตุการณ์นี้นานยังครับ เลยนะครับ นานหรือยังเหตุการณ์ นานแล้วครับนี่นานแล้วครับแต่แค่จำได้เพราะว่าจำบางครั้งเราจำได้วันได้ เพราะว่าเราจำความรู้สึกของวันนั้นได้ ใช่ ผมก็เลยเลือกรูปนี้มา วันนั้นออกไปด้วยความรู้สึกเหนื่อย แต่ว่าน่าจะกลับห้องด้วยอีกความรู้สึก ใช่ จริงอีกความรู้สึกใช้คำว่ายังเหนื่อยอยู่ไหมยังเหนื่อยอยู่ แต่ว่าเป็นเหนื่อยที่รู้สึกดี ใช่เหมือนได้ตอกย้ำกับตัวเองว่าทุกวันนี้เราทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วจริงๆนะใช่เราเห็นน้องสาวได้มีห้องเป็นของตัวเอง เราเห็นน้องชายได้มีห้องเป็นของตัวเอง น้องสาวคนเล็กก็มีห้องเป็นของตัวเอง ทุกคนได้กินในสิ่งที่ทุกคนอยากจะกิน เพราะว่าเหมือนผมอะโตมาในแบบคอนดิชันที่แบบผมไม่สามารถมีในสิ่งที่ผมต้องการได้ ผมไม่ได้มีแบบรองเท้าที่สวยเท่าคนอื่น ผมไม่ได้มีกระเป๋าที่ดูดี ผมไม่ได้มีแบบดินสอที่แบบคุณภาพดีที่สุด ผมใช้เกือบจะหมดอะดินสอแท่งหนึ่งอะผมต้องใช้เกือบจะหมดเพื่อที่จะไปซื้อดินสอใหม่ ขอแม่ซื้อดินสอใหม่ ผมแค่รู้สึกว่าแบบผมไม่อยากให้น้องผมต้องมาใช้ชีวิตแบบนั้นแบบผมอะ นั่นคือชีวิตของคุณสมัยอยู่ตุรกี ใช่ใช่คือเป็นแบบคือแบบไม่ได้ลำบากมากแต่ว่าต้องประหยัด คือสิ่งที่คุณเล่าเหมือนคุณทำหน้าที่แทนพ่ออะ ใช่มันคืออยากทำไหมไม่อยากทำนะ ผมไม่ได้อยากทำหน้าที่แทนพ่อเลย ถ้าผมเลือกได้กลับไป ผมก็ขอให้พ่อยังอยู่มีชีวิตอยู่ แต่แบบสุดท้ายมันทุกอย่างมันบีบบังคับให้เราต้องโตในวันที่เราไม่อยากโตแต่สุดท้ายเราก็จะโต เรามาดูรูปของดังกันบ้างครับ ในหัวข้อนี้ ครับ รูปในวันที่เกือบไม่ไหวที่สุด คุณส่งรูปอะไรมาให้เรา รูปนี้ครับผม คือรูปอะไรฮะ คือรูปตอนดังเรียนปี3ครับผมกับเพื่อนคนหนึ่งครับผมคน ซึ่ง นี้ ก็คือ ชื่อปอนนรวิทย์ครับ ครับผม เรียกว่าเราสองคนเข้าวงการบันเทิงพร้อมๆกัน แล้วเหมือนมันเลยเจอปัญหาเรื่องการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ตอนนั้นจำได้เลยว่าแบบเลือดกำเดาไหลอะต่ออาทิตย์ไม่เกิน10 รอบอะแบบประมาณ10 รอบ 10 รอบต่ออาทิตย์ 10 รอบต่ออาทิตย์ เพราะอะไรเครียดเหรอ เครียดมากครับผม สอบไหนจะ calculus 1 calculus อ่าฮะ 2
Chemistry มีพวกแบบ Python C อ่าฮะ Golang อะไรเงี้ยผมต้องพุชตัวเองมากๆ ทั้งในด้านการเรียนโดยที่แบบคือผมเล็งไว้แล้วเอาผ่านแบบไม่โดนทายอะ อืม ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยยังไงให้มันแบบไปด้วยกัน แล้วแบบสองด้านไม่เสียเลย ซึ่งลองแล้ว แต่มันก็ หนัก แทบจะเป็นไปไม่ได้ หนักอืม หนักครับผม คือมันเสียสุขภาพด้วยแหละ คือพอเราแบบอยากได้ทุกอย่างพร้อมกันอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกเรื่องเล่าไหล10 ครั้งต่อ1 อาทิตย์ ตอนช่วงไฟนอลยิ่งหนักเลยครับผม ตอนนั้นจนต้องแบบเข้าโรงพยาบาลบ้าง ไปตรวจอะไรอย่างเงี้ย มันเลยรู้สึกว่าแบบช่วงเนี้ยหนักสุดในชีวิตละ สิ่งที่คุณได้บทเรียนจากมันคือเรื่องอะไรเหตุการณ์นี้ คือจริงๆ คือมันเป็นเรื่องของแบบ work life balance กับ priority ที่เราเซตไว้ว่าแบบเราจะ strive หรืออยากได้อะไรก่อนครับผม ซึ่งมันเป็นการแบบ time management ด้วย เพราะต้องยอมรับเลย แต่ก่อนเป็นคนที่แบบสเปซสปะเรื่องเวลามากอะคือแบบแต่ถ้าเกิดแบบการนัดอะไรเงี้ยไม่ได้สายนะ แต่ว่าแค่แบบจัดตารางชีวิตตัวเองอะไม่ค่อยได้ แต่ก่อนก็อย่างที่ว่า มันจะมีเรียนมันจะมีบอลอะไรเงี้ยเรามองบอลเป็นหลัก เรามองกีฬาเป็นหลักเรียนอย่างเงี้ยเราไม่เอาเลยจนแบบจนครูต้องมาด่าเลยนะว่าแบบเนี่ยดังถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะต้องออกแล้วนะผมก็เลยแบบเอาว่าสักตั้งก็ตั้งใจกับเพื่อนเลย ตอนนั้นก็คือบอลเป็นรองเลย มันเลยทำให้เรารู้ว่าแบบ โอเคคือแบบความฝันการเป็นนักบอลอ่ะมันคือมันเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆถ้าเอาตรงๆ คือเหมือนเปอร์เซ็นต์ที่ผมอยากจะมาเป็นแบบแอสโทรนอตอ่ะมันก็แทบจะไม่มีเลย แต่ว่าการเรียนอย่างเงี้ยมันแบบมันเป็นไปได้กว่า มันเป็นแบบมันเป็น common thing ที่ผู้ใหญ่เขาแบบปลูกฝังเรามาเราเลยตั้งใจแมทตอนนั้น ผมถ้าพูดไปเดี๋ยวหาว่าโมจาก F นะ มาอีกแล้วอ่ะ ได้ A star เลย นี่ นี่แบบไม่มีตรงกลางเลย ต นะ กลง พี่ ตกลงโมปะ ไปอย่างนี้เลย ตกลงโมไหม ก็โมเลย ตอนนั้นแบบได้ไปรับ Golden Certificate เลยตอนนั้นก็คือแบบมันทำให้เราเรียนรู้ว่า เราควรโฟกัสอะไร priority อย่างที่บอก priority ครับผม เพราะแบบมันเป็นจุดที่เราจะออกแล้วอะเราก็เลยต้องแบบเราต้องสู้กับมัน ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกันครับผม คือดังไม่อยากเรียนคือตั้งเป้าหมายไว้กับเพื่อนกับไอ้ปอนเนี่ยแหละ จริง ๆ ว่าแบบไม่อยากเรียนเกิน4 ปีเลย คืออยากให้4 ปีแล้วแบบจบพร้อมๆเพื่อน ไม่ใช่จบพร้อมแพทย์ ครับผม อันนี้คือคอนเซปต์เรา เฮ้ยเราต้องจบพร้อมเพื่อนดิวะก็ทำมาจนได้ครับผม ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเหมือนได้รีลีสแบบปล่อยหินก้อนโต ที่เป็นแบกไว้อยู่ ผมแบกไว้หนักมากตอนนั้นหลังหักเลยพี่ จริงๆครับผมก็เป็นอะไรที่หนักมาก รูปต่อไปเป็นรูปที่ผมเชื่อว่าคนที่เป็นแฟนคลับจุงดังรอว่าเมื่อไหร่มันจะเดินทางมาถึงสักทีครับ ๆ รูปต่อไปเลย ใช่ เพราะรูปต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นคู่ของจุงดังแล้ว เพราะพี่โจให้ทั้งสองคนส่งรูปถ่ายคู่ที่มีความหมายที่สุดในชีวิตของพวกคุณมา พวกคุณส่งรูปถ่ายคู่อะไรมาให้เดียร์ไมเซลครับ อันนี้ถ่ายที่ญี่ปุ่นครับ อันนี้เป็นรูปที่ถ่ายที่ญี่ปุ่นเพราะผมแค่รู้สึกว่า คือพวกผมคือได้โตแล้วด้วย ผมแค่รู้สึกแบบคิดถึงช่วงแรก ๆ ที่เราแบบทำงานด้วยกัน อันนั้นคือรูปนั้นนานหรือยัง นานแล้วครับนานมากๆนานมากก็น่าจะเป็นครั้งแรก ๆ ที่ไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นมั้งครับ แล้วคุณเขียนแคปชั่นว่า That's mine That's mine ถ้าย้อนกลับไปใน IG ผมนะ ก็จะเป็นรูปนี้แล้วก็จะเป็นแคปชั่นว่า smile ผมแค่รู้สึกว่าแบบพอทำงานไปเรื่อยๆ โตไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ย รูปคู่ที่เป็นแบบรูปคู่ยิ้มน้อยมาก เหรอ ติดแอคครับไม่ใช่อะไร เฮ้ย ติดแอค ติดต่ เกือบละเกือบ เคิร์มมัน เกือบ กี่ พี เคิ ฟ ร์ม แล้ว คือติดแอคแล้วแบบแค่รู้สึกว่าแบบแบบคือคนเรามันก็ต้องเปลี่ยนแหละเนาะมันแบบทุกอย่างแบบความคิดแบบบุคลิกภาพทุกอย่าง everything mindset อะไรเงี้ยทัศนคติเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่แค่แบบแค่เสียดายแล้วก็คิดถึงบางอย่างที่เราเคยมีในแบบในช่วงแรกๆแต่มันก็ยังมีอยู่นะแต่แค่แบบรู้สึกว่ามันเป็นความ fresh บางอย่างที่แบบเราอยากสัมผัสมันอีก มึงเคยคุยเรื่องนี้กับเขาไหม เขาน่าจะรู้ตัว ไม่หมายถึงแบบไม่ใช่ทุกแบบพวกเรา2 คนนะหมายถึงแบบ
บุคลิกภาพของพวกเราทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากที่คนเราจะเปลี่ยนแปลง ใช่ ใช่เป็นปกติมากๆ ก็แค่คิดถึง ไม่มีอะไรที่จะคือแบบไม่ได้เสียดายด้วย เพราะว่าผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นพาร์ทหนึ่งของการเติบโตอยู่แล้ว แค่คิดถึงรอยยิ้มนั้นของจุดเริ่มต้นจุงดังขึ้นมา ใช่ เดี๋ยววันนี้จบรายการเราจะมาถ่ายรูปรอยยิ้มนั้นของคุณทั้งคู่ ได้เลยครับผม เราจะไม่ให้คุณติดแอคหล่อเราจะเอารอยยิ้มแบบนั้น ได้ครับทำวีเนียร์มาเรียบร้อย ใช่ครับ เราไปดูรูปคู่ของดังบ้าง ได้เลยครับ ดังส่งรูปอะไรมา เพราะว่าคุณไม่ได้ส่งมาแค่รูปเดียวด้วย อ๋อ คุณส่งรูปคู่จุงดังมา ไม่ผม สอง เลือก รูป เลือกไม่ได้ดิ ทำไมอ่ะเพราะว่ามัน มันสเปเชียลหมดเลย นี่ รูปนี้ก่อนแล้วกัน คนนั้นหัว เรา เราะ เหรอรูปนี้นะครับผม อ่ะ คือเป็นรูปที่ เหตุการณ์คือ อันนี้รูปคู่ที่มีความหมาย caption ของผมก็คือ ตอนนั้นมันเป็นเหมือนแบบบิ๊กเดย์ครับผมที่ได้ร่วมงานเป็นพรีเซนเตอร์ของ It Skin ครับผม แล้วเขาก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยดอกไม้ช่อโต เขานี่คื สี อ ฟ้าคุณจุง คุณจุง ใช่ครับผม คุณจุงก็มาเซอร์ไพรส์ดังแล้วอันนี้พูดตรงๆเลยนะแบบคือจริงๆเขาไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ อืม แต่เขาเลือกที่จะมา congratulate เรากับตัว เลยรู้สึกว่าแบบ เขาแบบน่ารักมากเลยนะ เพราะแบบไม่ได้ expect เลยว่าเขาจะโผล่มากลางอีเวนต์ครับผมก็เลยแบบรู้สึกเป็นอะไรที่แบบ appreciate แล้วจะชอบรูปนี้มาก เป็นรูปเซลฟี่ผ่านกระจกถูกไหม ๆ ใช่ครับผม ใช้กล้องถ่ายรูป ใช่ แต่คุณไม่ได้ส่งมารูปเดียวสิ อ๋อไม่ได้ส่งมารูป อีก เดียว รูปหนึ่งซึ่งผมก็ชอบมากๆเช่นกัน โหจริง ๆ เลือกไม่ได้ คือรูปที่เขากอดผมอันนี้คือหลังจากที่อีเวนต์เสร็จแล้วครับผม แล้วก็ทุกคนเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้ว แล้ววันนั้นจำได้เลยว่าดังวิ่งอีเวนต์ก่อน เหมือนน่าจะแบบโหไกลมากเลยปทุมมั้งแล้วก็กลับมาที่สเตชันอีเวนต์ก็คือวิ่งตั้งแต่เช้าเลย ตื่นมาตั้งแต่แบบ6 โมงเช้า7 โมงเช้าวิ่งอีเวนต์กลับมาทำเบิร์ธเดย์มาเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นวันที่ exhausting เหมือนกัน เรารู้สึกว่าแบบพอเขาทำอย่างเงี้ยมันก็หายเหนื่อยนะจริงๆเอาจริงๆหายเหนื่อยเลย รู้สึกว่าแบบเขาก็จริงๆเขาเป็นคนน่ารักนะใช่ผมก็ดีทุกวันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน ยังไงเล่าให้มันภาพหน่อย เห็นภาพเหรอโอ้แค่หน้าตาก็น่ารักแล้ว คือโมเมนต์เนี้ยคือผมต้อง emphasize ว่ามันเป็นโมเมนต์ที่เขามองผมมามองเขาแบบเขาน่ารักที่สุดละ รูปนี้นะรูป ที่สุดเลย ที่ดอกไม้ ใช่ครับผม รูปนี้หน้าคุณดูเป็นคนเฟรนลี่มากๆคุณจุงรูปเนี้ยดูแบบ ใช่ ใจดี ใช่ดูแบบใจดีไงใช่ครับผม ส่วนอีก ก็เป็น รูปเป็น รูปนี้ อีกรูปหนึ่งเป็นเบิร์ d เดย์แต่ว่าจริงๆ อยากจะให้เน้นรูปนี้มากกว่า เพราะว่ารูปเนี้ยรู้สึกว่าแบบมันทัชใจดังที่สุดละตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา5 ปี แต่รูปไอ้ที่เป็นเบิร์ธเดย์ที่จุงกอดด้านหลังอะครับ ครับผม ตอนพี่เห็นรูปนี้ว่าพี่นึกถึงประโยคหนึ่งที่คุณเคยให้สัมภาษณ์กัน แล้วจุงพูดประโยคหนึ่งว่าผมจำประโยคไปเป๊ะไม่ได้นะ แต่ประมาณว่าเหมือนกับว่า ถ้าสมมติในโลกเนี้ยมันจะมีใครสักคนทำร้ายมึงอะอยากให้รู้ว่ากูจะเป็นคนสุดท้ายที่ทำร้ายมึง ผมจำได้ช่วงไหนเป็นช่วงอยู่เซฟเฮาส์ คือแต่ก่อนน่ะตอนเด็กๆอะผมอิน e ิ u r e อยู่2 เรื่องก็คือเชื่อไหมครับ ผมอิน e ิ u r e เรื่องเสียงกับเรื่องความสูงอันนี้อาจจะไม่เคยเล่าที่ให้ใครฟังมาก่อน แต่แบบคือตอนเด็กๆอะผมจะเป็นคนที่สูงที่สุดในคลาสแล้วจะเป็นคนที่เสียงต่ำที่สุดแล้วคือแบบเสียงการพูดเนี่ยแหละแล้วมันเหมือนโดนล้อไอ้ยักษ์ไอ้ใหญ่ไอ้ตู้เย็นอะไรเงี้ยเป็นคนที่ตัวใหญ่มากสูง แล้วก็ใช่ใช่ แล้ว ว่าตู้เย็นเป็นศัพท์ใหม่แล้วเนี่ยจริงตู้เย็นเป็นศัพท์ใหม่ คือนึกคำไม่ออกแต่มัน นี่ แบบ ข สั นา บ ด ประหลาด ขนาดคนตัวสูงยังถูกบูลลี่อะ โอ้โห โลกนี้โอ้โห จริง ๆ พี่ ตอนนั้นมันเหมือนแบบไม่ได้ฟิตอินกับเด็กๆ อันนี้โรงเรียนเก่านานละแล้วก็เสียงต่ำก็เลยแบบเหมือนเลยปลูก insecurity สิ่งนี้ขึ้นมาว่าแบบถ้าเกิดยืนกับเพื่อนๆ เราต้องแบบห่อตัวหน่อย ทำ ตัว ให้กลายเป็ เล็ก นคนไม่มั่นใจ ๆหรือว่าแบบเสียงเราก็แบบคือเราไม่ได้ชอบเสียงแล้วแบบยิ่งมีคนมาล้อแบบคนแบบโอ้สวัสดีครับดังอะไรเงี้ยมันจะแบบ
ผมไม่ชอบอ่ะผมไม่ชอบให้คนมาล้อเสียง แต่ว่าแบบพอโตขึ้นมา มันก็เลยแบบเอ้ยสองสิ่งนี้มันเป็นกลับกลายเป็นสิ่งที่เราชอบเลยอะเสียงต่ำกับความสูงมันก็เลยแบบตอนนี้ไม่ได้เป็นไรแต่ตอนนู้นเขาก็ล้อเสียงผม แต่ว่าตอนนั้นยังเด็กอยู่ก็เลยแบบ แต่ผมไม่ได้ล้อแบบอารมณ์ผมไม่ได้ล้อแบบเชิงว่าแบบโอ้ดื้ออะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบหมายถึงแบบคือเหมือนในสภาวะมันก็เหมือนทุกคนก็พูดกันแบบแซวๆกันเลยว่าดังมันเสียงใหญ่ดีเนาะอะไรเงี้ยแบบจะพูดอย่างเงี้ยแบบดังมันเสียงใหญ่ดีเนาะอะไรเงี้ยก็ทุกคนพูดก็ก็เสียงใหญ่จริงอะไรเงี้ยนึกออกว่าแบบมันพูดกันไปพูดกันมาโดยที่แบบในวงเพื่อนอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครคิดอะไรแล้วก็ไม่มีใครคิดว่าเขาคิดอะไร ก็ไม่รู้ด้วยจริงๆมันเป็นช่วงแรกๆที่พวกผมรู้จักกันด้วยแหละ ความรู้จัก ใช่จริงตอนเข้าเซฟเฮาส์ก็คือแทบจะเหมือนช่วงเรียนรู้กันช่วงแรกๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบพอแบบอยู่ดีๆเขาก็แบบเหมือนเฮ้ยเป็นไรวะเฮ้ยแบบเหมือนคือดูสีหน้าอะไรเงี้ยต่างๆนานาก็ดูออกว่าเป็นอะไรซัมติง ไม่พอใจอะไรเงี้ย ไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยเข้าไปถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเป็นไรเปล่ามึงตาแดงเลยนะแบบ คือใช้คำว่าเสร็จมันมีความไม่ชอบที่โดนล้อด้วยแหละมันก็เลยมีความโกรธมีความเสียใจมีความอะไรปนอะไรเงี้ยก็เลยแบบ โกรธน่าจะนำ โกรธนำ แต่ว่าตอนนั้นอะกดนำกดนำก็เลยตกใจว่าโกรธอะไรกูพูดอะไรไม่ดีหรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ตัวแล้วเขาก็บอกอ๋อโอเคแล้วอันนี้ทุกคนรู้ไหมมีใครรู้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนมันก็เหมือนพูดกันโดยไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเกิดเป็นวันนั้นขึ้นว่าผมก็แบบอธิบายตัวเองว่าถ้าไม่ชอบก็หลังจากนี้ก็ไม่พูดเรารู้ละโอเคนะจำไว้นะกูจะเป็นคนสุดท้ายที่จะแบบถ้าจะใครที่จะแบบพูดทำร้ายมึงอ่ะกูจะเป็นคนสุดท้ายที่จะทำร้ายครับ มันก็เลยเป็นที่มาของประโยคนั้นซึ่งเป็นประโยคที่ดีมากเลยนะผมชอบประโยคนี้มากแต่ตอนนั้นก็เด็กๆด้วยแหละเด็กนะพี่มันแบบมันอาจจะแบบไม่ได้ชอบให้คนล้อเข้าใจครับอะไรก็ตามแล้วผมถามอย่างนี้ได้ไหมว่าคุณทำงานมาด้วยกันแล้วมันการทำงานมันผ่านทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีความเหนื่อยยากและความสุขและความสำเร็จซึ่งคุณโอบมันตลอดเวลาของการที่เป็นจุงดังความเป็นจุงดังในวันนี้ในความรู้สึกของคุณ2คนเป็นยังไงถ้าณตอนนี้เลยผมว่าโอเคดีครับผมเข้าใจกันมากขึ้นดีเลยแบบมันก็มีช่วงที่แบบไม่เข้าใจกันอยู่แล้วครับผมแต่ว่าพอแบบได้มาแบบคุยกันว่าคนนี้ไม่ชอบอะไรเราก็แค่ไม่ต้องทำสิ่งนั้นคือเราดังกับพื้นฐานเป็นคนที่แบบไม่ได้อยากมีปัญหากับใครอยู่แล้วคือถ้ารับรู้ว่าคนนี้ไม่ชอบอะไรเราก็แค่ไม่ทำซึ่งจริงๆมันก็ vice versa เหมือนกันเราก็แชร์ว่าแบบเราไม่ชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไรเราก็เหมือนปรับให้เข้ามาตรงกลางครับผมจุงล่ะความเป็นจุงดังในวันนี้เป็นไงบ้างความเป็นจุงดังในวันนี้เปลี่ยนไปเยอะพี่มีหลายเวอร์ชันมีหลายยุคแรกก็จะเป็นแบบใสๆแบบเป็นเด็ก2 คนไม่คิดอะไรเขาเรียกว่าอะไรแบบโตขึ้นละกันใช้คำว่าทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ก็โตขึ้นผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากๆเคยอยู่ในจุดที่แบบเกือบที่จะแยกกันเคยมีจุดที่แบบรู้สึกว่าไม่น่าไปกันได้น่าจะจบแน่ๆ100%อะไรเงี้ยต่างๆนานาแต่สุดท้ายมันขอบคุณผู้ใหญ่แล้วกันขอบคุณผู้ใหญ่ที่สุดท้ายเรายังโชคดีที่เรายังมีผู้ใหญ่ที่แบบเขาคอยชี้แนะเราแล้วในวันนี้คุณ2 คนเป็นที่พึ่งให้กันขนาดไหนในเรื่องของงานในเรื่องของชีวิตใดๆเรียกว่าไงนับวันที่ไม่เจอกันได้เลยคือเจอกันแทบจะทุกวันเลยยิ่งช่วงนี้นะใช่ครับผมยิ่งช่วงนี้ก็คือเจอกันทุกวันครับผมก็คือมันเป็นเหมือนแบบความเคยชินไปแล้วแต่ความเคยชินนี่แหละที่จะเราอาจจะประมาทได้ไงถูกไหมถ้าเกิดเราแบบเจอทุกวันสนิทกันมากขึ้นบางทีเราก็ไม่รู้ว่าแบบสิ่งนี้เราทำโดยที่ไม่รู้ตัวเราอาจจะไปเฮิร์ตเขาก็ได้เราก็ต้องแบบยิ่งใกล้ยิ่งต้องแคร์มากขึ้นเพราะมันมีบางช่วงเลยพี่ที่แบบเรามานั่งเคยมีดีลแบบนี้เกิดขึ้นที่ว่าเราเคยชินงานกับการอยู่ด้วยกันใช่ไหมไม่ทักทายกันละเขาจะเข้าใจไหมบางครั้งแบบมาทำงานเนี่ยเดินผ่านหน้าผ่านตากันนั่งแต่งหน้าเหม่อลอยจนบางครั้งแบบเฮ้ยไม่ได้แบบนี้ไม่ได้มึงเรามาดีลกันหลังจากเนี้ยมาทำงานมึงกอดกูก่อน1 ครั้งหรือว่าแบบ say hi something or touch me something แบบให้รู้ว่า
ฉันมาแล้วนะก็จะแบบเป็นกฎเล็กๆน้อยๆที่แบบทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เช่นกันตอนกลับอย่างเงี้ย ก็ ใช่ ต้องบายกันแบบเจอกันนะ มึงห้ามกลับก่อน ก็คุย คือกลับก่อนได้แต่ว่าแค่แบ แต่ บ ต้องบอก please tell ซึ่งการทำงานอย่างจริงใจของคุณ2คนกำลังเดินทางมาถึงแฟนคอน เห็นไหม ที่ชื่อว่า จุงดัง Eyes on You Fan Con Con เล่าถึงความพิเศษของมันหน่อย ผมว่ามันเป็นแฟนคอนที่พวกคุณถึงแม้คุณจะขึ้นคอนเสิร์ตแล้วคอนเสิร์ตอีกเป็นเกสใดๆแต่เดาว่าเนี่ยจะเป็นแฟนคอนที่คุณ2คนรอ ครับ ใช่ครับ 5 ปีเดินทางมาถึงแฟนคอนอ่ะคือแบบเป็นครั้งแรกอ่ะเป็นครั้งแรกเป็น first beginning ของทุกๆอย่างเลยนะ เพราะ LL เราก็ขึ้น 20 คนหรือแบบอะไรเราก็ขึ้นกันหลายๆคนแต่อันเนี้ยเฮ้ยมองไปมีแค่กันเองอ่ะไม่มีใครละ ไม่มีตัวช่วยนะ ไม่มีใครเลย มีแค่เรา2 คน ยิ่งต้องแบบ work ด้วยกันแบบสุดๆใช่ครับผม แล้วเด็กที่ร้องเพลงในห้องน้ำรอแค่ไหน ตั้งแต่ผมรู้ว่า GMMTV เริ่มทำแฟนคอนผมก็เริ่มคิดโชว์ละ นี่ จริง คิดในห้องน้ำ ๆ ผมคิดทุกที่คิดแบบตั้งแต่สไตล์แบบโคโรกราฟเนื้อเรื่อง แสงบนเวทีผมยังคิดเลยพี่แบ็กกราวที่แบบเปิดตัวเพลงนี้มาเนี่ยแบ็กกราวจะเป็นแบบไหนไฟลงมาจากข้างบนลงมาจุดเดียว2 จุด ค่อยๆเปิดตัว ค่อยๆขึ้นลิฟต์ลงคือแบบผมคิดหมดแล้วอะจริงๆนะแต่ว่าแค่เป็นผังไว้เฉยๆแค่รอว่าวันไหนมันจะมีแฟนคอนของเรา ค่อยดึงผังออกมาเปิดมาในโทรศัพท์ผมในโน้ตอะพี่จะเห็นเลยว่ามี8 เต้นเปิดโชว์ไฟลงปุ๊บแดนเซอร์เข้าแดนเซอร์ออกมันมีอะไรแบบนี้เต็มเลย โน้ตไว้อยู่แล้ว โน้ตไม่อยู่แล้ว อันนี้มันเป็นแฟนคอนแรกแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบสเปเชียลมากๆ คือหนึ่งเลย of course เดี๋ยวมันจะต้องมีแบบเล่าเป็นสตอรี่กระชับเรื่องแบบการเดินทาง ของคู่คุณ ว่ามาถึงจุดนี้ยังไงแบบผ่านอะไรมาบ้าง คือแบบเล่าเรื่องราวทุกอย่างออกมาเป็นบทเพลง และสิ่งที่อยู่ในโน้ตนั้นกำลังจะกลายเป็นจริงในวันที่ 6 เมษายน ครับ ใช่เฮ้ยขอให้ทำได้เถิด 6 เมษายน ขอให้ทำได้เถิด ฝากแฟนๆด้วยครับ 6 เมษายนไปเจอกันที่คอนเสิร์ตของจุงดังครับ เราเดินทางถึงรูปสุดท้ายจุงดัง รูปสุดท้ายของเดียเบเซลคือรูปหรือคลิปวิดีโอในเหตุการณ์ที่คุณภาคภูมิใจ ครับ ที่สุดในชีวิต ครับ จุงส่งรูปอะไรมาครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมตัดเองด้วย ผมเอาคลิปจากแฟนๆนี่แหละครับ แล้วก็มีพาร์ทที่แบบถ่ายเองด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย ก็จะเป็น behind the scene ของการไป Fashion Week ครับ ทำไมคุณถึงภูมิใจเหตุการณ์นี้ที่สุด ภูมิใจครับผมเพราะว่าจริงๆ ผมไม่คิดไม่ฝันครับ แค่รู้สึกว่าเรามารู้สึกว่าเรามาไกลมากจากเด็กที่ตอนนั้นดิ้นรนไม่มีหนทาง แล้ววันเนี้ยเด็กคนนี้กำลังจะนั่งเครื่องบิน10 ชั่วโมงเพื่อที่จะไปปารีสเพื่อไปแบบเข้าร่วมงานระดับโลกอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าแบบโหมันเราเดินทางมาไกลเกินฝันเรามากๆอะไรเงี้ยผมไปมา3 ปีใช่ไหมครับ ปีแรกผมไม่ได้ถาม ผมไม่กล้าถาม ปี 2ผมก็ยังไม่กล้าถามว่าทำไม ถึงเลือกเราใช่ไหม ถึงเลือกเราอะไรเงี้ยจนปีสุดท้ายผมได้ถามแล้วสนิทกันแล้วไง สนิทกันแล้วผมก็เลยถามว่าแบบทำไมถึงเป็นเราทั้งที่แบบมีแบบ KOL มากมาย มีแบบดาราศิลปินมากมายที่เขาดูว่าจะเหมาะกว่าด้วยซ้ำเขาก็แบบตอบมาให้คำตอบเราที่ทำให้เราชื่นใจด้วยนะคือ ก็พวกเราชอบความเป็นคุณ มันทำประโยคนี้จากคนคนหนึ่งทำให้แบบเรามั่นใจขึ้นประมาณ 500%แบบแต่ก่อนเราก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองหรอกว่าสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เราแบบ selection เรามันดี การเลือกของเรามันดีอะไรเงี้ยแต่เหมือนเขาทำให้เรา เหมือนมายืนยันเราว่าสิ่งที่เราเลือกดี ใช่จงทำต่อไปนะ สิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันโอเค ยินดีด้วยครับจุง ครับ ยินดีด้วยมากๆเรามาดูรูปของดังกัน มา ซึ่งเป็น ครับ รูปสุดท้ายของดังแล้ว โหแย่เลย แต่ว่า พี่ ดังไม่ได้ส่งแค่รูปเขาส่งคลิปมาด้วย ผมเลือกคลิปนี้มาเพราะว่าคุณแม่ผมอ่ะเป็นคนลงใน Instagram ของเขาเอง ใช่ครับผม แต่ว่ามันอาจจะเก็บคนไม่หมดหรอก เรียกว่าไม่ได้ expect ว่าคนจะมา
หาเราเยอะขนาดนี้ คือประเทศอะไรครับ อันนี้ที่เวียดนามครับ ที่ ผ เวี ม ยดนาม ใช่เป็นงานอีเวนต์ของ Amani Beauty เลยครับผมซึ่งแบบก็ทำงานกับเครือนี้บ่อยๆอยู่แล้ว แต่พอเราได้ไปเวียดนาม คือเราตกใจมากกับภาพที่เราเห็นมันเป็นคนพูดนัทถ้าใช่นัทถ้าใช่นัทถ้าใช่ตั้งแต่ลงรถตู้เลยแล้วก็คนแบบล้นออกมาจนถึงประตูจนการ์ดต้องมาแบบแบบมาคุมกันหลายคนมีหลายชั้นเลยวันนั้น ถ้าเกิดเห็นคลิปจะเห็นภาพมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าแบบโหตอนเห็นภาพนั้นน้ำตาจะไหลจริงๆคือแบบเป็นคนที่เซนซิทีฟกับอะไรอย่างเงี้ยเซนซิทีฟกับพวกแบบ ความรัก ที่แบบมีให้กันและกันอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันแฮปปี้อ่ะที่ได้เห็นภาพเนี่ยแล้วผู้บริหารก็มากระซิบเนี่ยคุณทำได้แล้วห้างแตกเลยนะโหตอนนั้นแบบรู้สึกแบบทัชจริงๆครับผมก็เป็นแบบแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณแม่ก็มาแชร์ด้วยใช่ผมคิดถึงโมเมนต์นี้เหมือนกันว่าเราเริ่มต้นรายการที่ครอบครัวอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับความฝันนี้ใช่ครับแต่วันนี้ ผม คุณแม่กำลังแชร์ความฝันนี้ของคุณอยู่ ใช่ซึ่งเขาน้อยทีมากครับผมที่เขาได้แชร์แต่ละงานของดังซึ่งหนึ่งในนี้เป็นคลิปที่เขาแชร์ลง IG แล้วนอกจากแชร์เขาพินไว้ด้วยเขาปักหมุดไว้เลยคือแบบคนฟังอาจจะแบบก็ทำไมก็แค่ปักหมุดแต่แบบสำหรับดังมันแบบถ้าเกิดย้อนความเล่าแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ดังเป็นยังไงแล้วการที่เขาแค่ทำอย่างเงี้ยโอ้โหดีใจมากแล้วรู้สึกว่าแบบ complete ละในด้านแบบร่วมงานอีเวนต์กับเรื่องกับของคุณแม่ครับผมใช่จบในคลิปเดียวเลยคือเป็นคลิปที่ความรักจากคนที่รักคุณกับคนที่คุณรักแล้วเขาปักหมุดความรักนี้ไว้ใช่ครับผมคือเขาเซฟไว้เลยใช่แล้วอีกรูปหนึ่งครับผมก็จะเป็นรูปนี่เลยครับผมรับปริญญาครับผมแน่นอนครับผมรูปนี้ขาดหายไปไหนไม่ได้แน่นอนครับผมก็อย่างที่เล่าเลยฝ่าฟันมา4 ปีท่วนแบบทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยจนจบแล้วหล่อเชรูปนี้หล่อเกินโอ้โหก็ว่าไปพี่ชาย ก็ใส่ครุยแดงของวิศวะลาดกระบังครับผมก็รู้สึกว่าแบบเราทำได้แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยที่ทำให้ดังอิโมชัน a ลมากก็คือคุณแม่ก็มีน้ำตาเหมือนกันทุกอย่างถ้าโยงมามันคือเกี่ยวกับครอบครัวหมดเลยแบบมันเป็นเซอร์เคิลที่แบบมันลูปวนมาคือเราทำเพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราไปบอกเขาว่าเราทำได้แล้วนะมุมหนึ่งผมรู้สึกอะไรไหมผมรู้สึกเหมือนคุณกำลังวิ่งพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาใช่ครับผมมันเป็นฟิลนี้จริงๆครับผมว่าคุณสองคนมีจุดเชื่อมคล้ายๆกันเรื่องหนึ่งคือเรื่องความพยายามเรื่องครอบครัวนี่แหละจุงเองก็มีเรื่องของครอบครัวเรื่องของความฝันเหมือนกันความสุขมันสะท้อนจากสิ่งที่คนที่เรารักมีความสุขถูกต้องครับเอาจริงนะวันนี้ผมไม่คิดว่าคุณสองคนเนี่ยจะมาโยนความดีฟใส่ผมเยอะขนาดนี้นี่สารภาพเลยแบกเอาไว้เลยพี่ให้ผมแบกไว้เหรอแบกไว้เลยฟังแบกไว้เลยซึ่งผมชอบมากๆขอบคุณที่คุณแชร์มาในวันนี้ครับครับผม คำถามสุดท้ายจริงๆแล้วได้เลยครับ Dear Myself เราพูดทุกต้นรายการว่าแต่ละคนไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดคุยกับตัวเองเรื่องราวของตัวเองฮะวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณแชร์คือสิ่งที่คุณอยากบอกตัวเองที่สุดในวันนี้หลังจากที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดในชีวิตให้ผมฟังตั้งแต่รูปแรกจนถึงรูปเมื่อกี้ฮะจุงกับดังอยากบอกอะไรตัวเองที่สุดในวันนี้ครับผมไม่อยากจะบอกตัวเองแบบที่มีหลายอย่างที่อยากจะบอกแต่ว่าถ้าอยากจะบอกจริงๆแบบที่สำคัญมากๆจริงๆคือแบบอยากให้ตัวเองรักตัวเองมากๆรักตัวเองมากกว่านี้มากๆในเรื่องของแบบทั้งฟิสิกอลทั้งเมนทัลแคร์ตัวเองหน่อยผมรู้สึกว่าปีนี้ผมทำได้ดีในจุดนี้คิดว่าแบบผมได้พาตัวเองไปในจุดที่ผมไม่เคยได้ทำอยู่ในจุดที่แบบพาตัวเองไปในจุดที่แบบมีแรงกดดันที่จะสามารถพัฒนาตัวเองได้บาลานซ์มันดีไม่ได้อยู่ในเซฟโซนใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอยู่ในเซฟโซนแล้วผมไม่พัฒนาจริงๆนะเวลาคนเรามาอยู่ในเซฟโซนมันจะไม่พัฒนาเลยแบบมันจะอยู่อย่างนั้นอะวันนี้เป็นยังไง10 ปีก็เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเราแบบเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่แบบมันมีแรงกดดันไม่ปลอดภัยบ้างอะมันจะทำให้เราเห็นได้เลยว่าเวลา
เรามันดิ้นรนทำอะไรอะเราทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยนะในวันที่แบบเราไม่มีตัวเลือก ในวันที่แบบเราต้องพุ่งชนกำแพงจริงๆอ่ะมันความรู้สึกมันเป็นยังไง และหลังกำแพงมันเป็นยังไง ว้าวชอบว้าว เพราะถ้าคุณไม่ชนกำแพงให้มันล้มบางทีคุณไม่รู้หรอกข้างหลังคืออะไร ใช่ หรือว่าบางครั้งเราก็ต้องมองกว้างๆเพื่อที่จะได้เห็นประตู เพื่อที่จะเราไม่ต้องชนกำแพงใช่ ไอเด็กผ่านชีวิตมาเยอะมันจะคิดอะไรแบบนี้ ใช่ คุณดังคุณอยากบอกอะไรตัวเองที่สุดครับ อย่ายอมแพ้แล้วก็ chase dream ที่แบบตั้งใจไว้ คือสักวันหนึ่งทุกอย่างที่ดังวาดเอาไว้อะมันก็จะเกิดขึ้นได้จริง ซึ่งมันจะมีโค้ดหนึ่งที่ดังชอบมากๆเลย แต่มันจะเป็นโค้ดภาษาอังกฤษก็คือ a winner is just a loser that just tried one more time อันนี้ผมชอบมาก คือมันสามารถใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะ คือคนที่แบบชนะมาแล้วแบบสำเร็จมาแล้วอ่ะคือเขาก็ต้องเคยเป็นลูเซอร์มาก่อน แต่เขาก็แค่ลองอีกรอบ ถ้ามันไม่ได้ก็กลับมาอีก try again คือ try จนแบบมันต้องมีสักวันหนึ่งเป็นของเรา ก็เลยชอบโค้ดนี้มากๆครับผม จุงดังผมชอบ EP นี้เลยอ่ะขอบคุณคุณสองคนมากอีกครั้งนี่เป็น EP หนึ่งที่ผมชอบมาก ผมเชื่อว่าคุณสองคนยังมีอีกหลายเรื่อง ไม่แน่วันหนึ่งอาจจะได้เจอกันอีกคุยสิ่งที่มันดีฟกว่านี้คุยสิ่งที่คุณไม่เคยเล่า แม้วันนี้คุณจะได้เล่าเรื่องที่ไม่เคยเล่าเยอะ ดีฟสุดแล้วพี่ ขอบคุณมาก ครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เช่นเดียวกับแฟนของจุงดังครับแล้วก็ผู้ชม Dear Myself ครับอันดับแรกอย่าลืมไปดูคอนเสิร์ตเขา6 เมษายนคอนเสิร์ตครั้งนี้ซึ่งเคยอยู่ในโน้ตของจุงอยู่ในความฝันของดังแล้วมันจะเกิดขึ้นในสายตาคุณเร็วๆนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รายการ Dear Myself นะครับที่ช่อง Prime Magazine เพื่อดูว่าแขกรับเชิญคนต่อไปของ Dear Myself จะเป็นใครแล้วก็ Prime ยังมีคอนเทนต์ดีๆให้คุณรออีกเพียบเลยครับขอบคุณอีกครั้งจุงและดังคุณมากครับบอกว่าเราจะได้คุยกันใหม่แล้วก็ผมรอรูปถ่ายใหม่ๆของคุณ2คนเช่นเดียวกับโน้ตใหม่ๆในมือถือของคุณครับและการวิ่งที่ไม่ต้องเอาชนะใครแล้วนอกจากตัวเองของดัง โอ้คมมากขอบคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ผมไม่อยากจะบอกตัวเองแบบที่มีหลายอย่างที่อยากจะบอก แต่ว่าถ้าอยากจะบอกจริงๆแบบที่สำคัญมากๆจริงๆคือแบบอยากให้ตัวเองรักตัวเองมากๆรักตัวเองมากกว่านี้มากๆในเรื่องของแบบทั้งฟิสิกอลทั้งเมนทัลแค่ตัวเองหน่อย A winner is just a loser that just tried one more time อันนี้ผมชอบมาก อย่ายอมแพ้แล้วก็ chase dream ที่แบบตั้งใจไว้ คือสักวันหนึ่งทุกอย่างที่ดังวาดเอาไว้อะมันก็จะเกิดขึ้นได้จริง ซึ่งมันจะมีโค้ดหนึ่งที่ดังชอบมากๆเลย แต่มันจะเป็นโค้ดภาษาอังกฤษก็คือ A winner is just a loser that just tried one more time อันนี้ผมชอบมาก คนทำงานต้องปรับตัวยังไงต่อจากนี้เรารวมทุกคำตอบที่คนทำงานและ HR ต้องรู้มาอยู่ในงาน People Performance Conference 2026 ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ZIP Event แล้วพบกันวันที่ 1 เมษายนนี้ที่ไบเทคบางนา